บรรยากาศพายุเข้านะครับตอนนี้นะครับแรงมากนะครับดูครับดูบรรยากาศพายุเข้านะครับต้นไม้ลมแรงนะครับช่วงนี้นะครับวันนี้นะครับเช้านี้ช่วง6 โมงนี้นะครับ6 โมงของวันที่10 พฤศจิกายนนะครับนี่ครับบรรยากาศเช้านี้นะครับเมื่อกี้ลมแรงนะครับเมื่อกี้ก็จะประมาณนี้ครับดูท้องฟ้าดิครับมีแต่เม็ดฝนทั้งนั้นเลย